ดีค่ะสวัสดีค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะน้องป่านปานชิวานะคะจากช่วยเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะปิ่นพรชนกค่ะสวัสดีค่ะมาปิ่นนภาพรค่ะสวัสดีครับกุ้งขี้เหล็กสีจากบิ๊กเลิฟครับผมก็วันนี้มางานแถลงข่าวตื่นเต้นมากค่ะวันนี้คนเยอะมากๆด้วยแล้วก็สำหรับความรู้สึกรายการเนาะความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนะคะเป็นทั้งลูกกตัญญูประจำปีพ.ศ. 2566นะคะแล้วก็พรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ดอกมะลิค่ะก็รู้สึกตื่นตันแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าช่วงชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้รับรางวัลอันมีเกียรติขนาดนี้แล้วก็เกี่ยวกับคุณแม่ด้วยค่ะส่วนตัวเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องนี้มากแล้วก็ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้รับรางวัลนี้ด้วยค่ะค่ะค่ะตัวปิ่นเองก็จริงๆเคยมีโอกาสได้รับแล้วค่ะนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้รับก็ดีใจมากๆก็เหมือนประสบความสำเร็จค่ะเพราะว่าเราก็เป็นเด็กที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเราก็ดีใจที่ผู้ใหญ่มองเห็นว่าเราก็ช่วยเหลือครอบครัวแล้วเราก็ดีใจมากๆที่น้องสาวเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยดีใจกับน้องด้วยค่ะสำหรับหนูนะคะก็เป็นครั้งแรกที่ได้รับรางวัลนี้เหมือนกันรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะครับก็กุ้งก็ครั้งแรกเหมือนกันครับก็จะบอกว่าตื่นเต้นก็เหมือนกันมันก็เหมือนกันหมดเลยครับเพราะว่าดีใจด้วยแล้วก็ครับผมนะก็มันตื่นตันครับคิดถึงแม่ครับไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วครับลูกกตัญญูครับครับผมอะไรนะพี่บินฝากความรู้สึกใกล้จะวันแม่อ๋อก็ฝากถึงลูกๆดีกว่าเพราะว่ารุ่นเดียวกันเนาะในฐานะลูกนะคะน้องป่านก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความกตัญญูกับคุณแม่ให้มากๆนะคะแล้วก็จริงๆอยากจะให้ศึกษาใจตัวเองด้วยว่าตอนนี้คิดยังไงกับสังคมภายนอกแล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ใจตัวเองยังไงเราก็สามารถเลือกที่จะทำแล้วก็เป็นอัตโนมัติของเราว่าเราควรเลือกปฏิบัติกับคนที่เรารักยังไงค่ะก็สุขสันต์วันแม่นะคะเอ้ยยังนี่หว่าสุขสันต์วันใกล้วันแม่นะคะค่ะก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่ารักแท้คือรักของแม่เท่านั้นค่ะรักอะไรก็ไม่เท่ารักแท้นะคะค่าอะไรก็ไม่เท่าค่าน้ำนมค่ะทุกคนค่ะต้องรักแม่ให้มากกว่ารักคนอื่นจะรักใครก็ได้ต้องรักแม่ที่หนึ่งนะคะขอบคุณค่ะฝากไว้เท่านี้ค่ะก็อยากจะฝากนิดนึงว่าอยากให้แสดงความรักต่อแม่ให้มากๆจริงๆแล้วเขาก็อาจจะรู้แหละว่าเรารักเนาะแต่แบบบางทีเขาก็อาจจะแบบอยากได้เราแบบความรักอยากได้เราคำว่ารักจริงๆคำว่ารักพูดไม่ยากค่ะอยากให้พูดกับแม่ให้มากๆค่ะขอบคุณค่ะก็ต่อเนื่องจากน้องนะครับคำว่ารักพูดไม่ยากแต่ว่าผมไม่เคยพูดไม่เคยบอกยายกฐินเลยนะครับผมขอฝากผ่านตรงนี้แล้วกันนะครับผมฮักคึกเก่าเด้อยายเด้อเอ้ยเจ้าก็ได้ค่าอะไรก็ไม่เท่าค่าน้ำนมนะคะทุกคนจริงๆนะคะขอบคุณค่ะถ่ายรูปลง